พี่อย่าไปเลยนะถ้าพี่ก้าวขึ้นรถคันนั้นไปเราจะไม่เหลืออะไรแล้วจริงพอแค่นี้เธอะพี่พยายามแล้ว แต่เราไปด้วยกันไม่ได้จริงๆไม่อย่าพูดคำว่าลาก่อนนะอย่าไปเลยนะถ้าพี่ไปแล้วหนูจะทำยังไงๆ พี่มีของสำคัญมาก ที่พี่อยากมอบให้เธอ อืมพี่ฝากเธอเก็บไว้ด้วย ในนี้มีไฟล์ Excel รายรับรายจ่ายบริษัททั้งหมด ถ้าหายคือเจ๊งเลยนะ อืมพี่ไปเที่ยวแค่3 วัน เดี๋ยวก็กลับไปนะ หาหนูวิ่งตามมาตั้งแต่ต้นซอยเพื่อเอาเฟรชไบฟ์นี่เนี่ยนะ